ครับพายุเข้าจังหวัดหนองคายอำเภอโพธิสัยวันที่24 เมษายน 67นะครับนี่ผมก็ปลูกต้นไม้ไว้3ต้นนะครับต้นจามจุรีหรือว่า3 สารนี่แหละกามปูนี่แหละแล้วก็ต้นยูคาเพาะเนื้อเยื่อAAนะครับนี่พันนี้นี่และต้นตะกูนะครับนี่ต้นตะกูนี่เขามาตัดลงแล้วนะครับนี่ครับปรากฏว่าพายุมานะครับนี่ต้นก้ามปูก็ล้มอย่างที่เห็นนะครับนี่ต้นตะกูก็ล้มนะครับต้นยูคาไม่ล้มนะครับนี่นะครับ ผมเอามาปลูก3 ต้นนี้ว่าต้นไหนจะโตไวก็คงรอนายกอบต.แล้วก็กู้ภัยวัดหลวงนะครับมาตัดตอนนี้ก็คงจะไปซ่อมหลังคาให้ชาวบ้านก่อนนะครับเรียงลำดับความสำคัญก่อนนะครับต้นตะกูต้นไม่ใหญ่นะครับก็ล้มนะครับเห็นไหมนี่ใหญ่กว่าเพื่อนก็คือต้น3 ขาครับหรือว่าต้นก้ามปูก็ล้มนะครับส่วนAAยืนอยู่นี่แหละเขาบอกว่าเกิดที่เดียวกันนะครับแต่2 ต้นไปนะครับต้นยูคาอยู่ต่อดูครับท่านดูเอาครับขนาดผมเอาซีแพคมาเทมีเหล็กด้วยยังแตกพังหมดโอเค